นะครับมีแต่แบบคือถ้าเกิดสมมติว่าไปตามร้านขายซื้อขายพระเครื่องถ้ามีเอกสารซื้อขายของเก่าคือจบแล้วไม่ดูอะไรต่อมันทำให้ประวัติการต้องกำหนดเป็นตัวเลขของวัตถุแต่ละชิ้นนะครับข้อที่2ต้องวัดขนาดกับน้ำหนักต้องเก็บอัตลักษณ์ทั้งหมดข้อที่3ต้องบอกลักษณะของอัตลักษณ์แต่ละจุดและอธิบายนะครับข้อที่4ต้องระบุที่ไปที่มานะครับซื้อมาจากใครขายออกไปเท่าไหร่ต้องระบุไว้หมดซื้อเข้ามาวันไหนขายออกไปวันไหนก็ต้องระบุทั้งหมดแต่ปัจจุบันไม่มีใครทำเลยคือกฎหมายเขาเขียนมานานแล้วใช่แต่ว่าคนค้าขายเกี่ยวกับพระเครื่องเนี่ยเขาไม่ได้ทำใช่และอย่างลักษณะปัจจุบันถ้าเราไปดูตามสื่อโซเชียลต่างๆเวลาการซื้อขายพระเครื่องเป็นรายได้ถูกไหมครับถ้าเกิดเข้าข้อกฎหมายเนี่ยมีรายได้เกิน1.8 ล้านต้องแวดแล้วพอเรามาตีความเรื่องแวดทุกอย่างเราต้องทำเอกสารพร้อมตามไปด้วยว่าเราซื้อของวัตถุชิ้นไหนขายชิ้นไหนออกไปถูกไหมครับผมก็เลยแบบมาทำโครงการเนี้ยเพราะเวลาจุดประสงค์ในการสืบทอดประวัติที่แท้จริงก่อนเราต้องมีการเก็บรวบรวมหลักฐานแล้วสืบค้นที่ไปที่มาของสะสมของแต่ละคนที่สะสมแบบเป็นเวลานานคือบางคนก็ไม่รู้หรอกว่าของตัวเองเนี่ยมันยุคไหนสมัยไหนทันสมเด็จโตหรือไม่ทันเพราะบางคนอย่างพระที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟังเนี่ยรูปลักษณ์ภายนอกหน้าหลังมันไม่ได้บ่งบอกปีที่ผลิตแล้วเราจะสืบค้นหาหลักฐานเหล่านั้นได้ยังไงถูกไหมครับแต่ผมก็แบบมีตัวอย่างในการสืบค้นหาเพราะว่ามันจะมีวัตถุที่ทำออกมาเนี่ยบางชิ้นจะมีปีพศระบุไว้ข้างหลังถูกไหมบางชิ้นก็จะมีรูปลักษณ์ตาสัญลักษณ์ต่างๆระบุไว้ข้างหลังใช่เหมือนตัวอย่างตรงนี้นะฮะชิ้นเหล่านี้มันมีหลักฐานแท้หรือไม่แท้มันต้องเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ถูกไหมถ้าเกิดเราตรวจมาแล้วว่ามันเป็นของเก่าจริงๆแล้วหลักฐานแต่ว่าพวกที่วงการซื้อขายผ้าถ้าของที่มีหลักฐานพวกนี้ปุ๊บเขาจะตกตีเป็นเก๊ทันทีเลยถูกไหมครับแล้วเขาจะแบบอย่างฉันเล่นอย่างเงี้ยฉันจะซื้อขายอย่างเงี้ยซึ่งมันล่องลอยแต่ของผมมาถึงปุ๊บเรามีการสืบประวัติเรามีการสืบหามวลสารแล้วอย่างตอนแรกๆเราศึกษาผมก็ศึกษาด้วยกล้องกำลังขยายสูงแล้วก็มีการไปสืบค้นแล้วมันมีคือวัตถุตัวอย่างหลายลักษณะมากแต่ผมที่หยิบมาลักษณะที่เอามาพิสูจน์ก็คือที่เป็นหลังตารอสี่คือตารัชกรรัชกาลที่4แล้วในตรารัชกรรัชกรรัชกาลที่4เนี่ยมันก็จะมีทั้งทำแท้กับทำเก๊นะครับเราไปเอาตรงที่เป็นตาเหรียญสัญลักษณ์พอเราเอาตรงนั้นมาดูปุ๊บมาดูกระบวนการผลิตซึ่งตราเหรียญเนี่ยผมเอาตัวอย่างมาด้วยนะครับตราเหรียญเนี่ยมันใช้บล็อกที่ใช้เป็นบล็อกปั๊มเหรียญแรกของประเทศไทย2401นะครับเอามาปั๊มพระองค์นี้นั่นหมายถึงกระบวนการผลิตมันไม่เก๊แล้วมันสามารถสืบคนที่ไปที่มาได้แล้วพอเวลาเราไปศึกษาลึกๆในชิ้นที่เป็นหลังตรารอสี่เนี่ยมันก็จะมีหลายสีสันและพอเราไปตรวจดูกับพระสมเด็จที่ทุกคนใฝ่ฝันและอยากจะได้ในนั้นก็จะมีมวลสารเหล่านี้อยู่คือเวลาหลังตารอสี่เขาจะไม่ตัดปีกกระบวนการผลิตนะครับแต่ว่าที่เราอยากสะสมกันทุกองค์จะตัดปีกกระบวนการผลิตเวลาผลิตเขาจะปั๊มผลิตใช่ไหมครับแล้วพอส่วนเกินพวกเขาจะมีมาตัดปีกออกเพื่อให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟังส่วนที่ตัดออกเวลาเขาตัดออกเนี่ยเขาจะเอาไปตากแห้งเพื่อที่จะให้วัสดุชิ้นนั้นแห้งใช่ไหมครับและส่วนที่ตัดออกมาบางทีมันเหลือมันแห้งก็ไม่สามารถที่จะไปกลับไปเป็นมวลสารเดิมได้แล้วเขาก็มาตำแล้วก็มาโขกใส่ในรุ่นในองค์ถัดไปเราก็ถึงเห็นหลักฐานต่างๆเลือกมวลสารเนี่ยไปอยู่ในพระที่ทุกคนใฝ่หาก็จะเป็นพระรุ่นถัดมาถูกต้องใช่เราถึงเอาตรงเนี้ยมาจับหาแล้วก็พอเราศึกษาไปลึกๆแรกๆผมก็ใช้เทคโนโลยีเซม
เคยเข้าไปใช้เทคโนโลยีเซมมาแล้วก็ตรวจว่ามันมีอะไรบ้างแล้วโอกาสหนึ่งก็คือน้องผมอ่ะเขาเป็นผู้จัดการอยู่บริษัทปตทดูแลเรื่องฝ่ายขายอะไรเนี่ยเขาก็มีตำแหน่งค่อนข้างดีและเครื่องไม้เครื่องมือในปตทดีที่สุดถูกไหมครับก็แอบเอาไปใช้เอาไปตรวจพอไปตรวจปุ๊บเรารู้เลยเฮ้ยที่เราศึกษามาเนี่ยไม่ผิดทางนะแล้วผมก็ตอนนั้นยังไม่ได้เปิดบริษัทก็มีการเก็บรวบรวมแต่ว่าการเก็บรวบรวมของผมก็คือใช้ความจำก่อนซึ่งใช้ความจำแล้วก็แรกเริ่มเดิมทีอ่ะผมก็รับตรวจแบบชาวบ้านทั่วไปอ่ะเก็บองค์ละ100เหมาจ่ายเหมาอะไรมั่งอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่มีการเก็บแล้วพอตอนหลังๆมาปุ๊บมีชาวบ้านหลายส่วนต้องการให้ผมออกใบเซอร์ต้องการให้ผมออกหลักฐานผมก็นึกในเมื่อเราจะทำเป็นธุรกิจแล้วจดเป็นบริษัทเลยแล้วพอจดมาเป็นบริษัทปุ๊บผมก็ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันคำว่าบล็อกเชนคือการเก็บรวบรวมไว้ในคลาวด์ถูกไหมดิจิตอลฟุตพิ้นก่อนคำว่าดิจิตอลฟุตพิ้นนะหนังสือเล่มหนึ่งก็คือดิจิตอลฟุตพิ้นถูกไหมครับมีบทความอะไรก็แล้วแต่ลงในหนังสือถ้าเกิดไม่มีใครเอาหนังสือนั้นไปเปิดอ่านไม่มีใครรู้ประวัติได้เลยถูกไหมและการที่ผมเอาเทคโนโลยีปัจจุบันมาใช้รวบรวมกับประวัติศาสตร์ในอดีตเพื่อสร้างดิจิตอลฟุตพิ้นใหม่โดยเอาหลักฐานจากโบราณจริงๆแล้วมีการเรียบเรียงตรวจสอบเก็บไว้เป็นหลักฐานเป็นดัตต้าเบสทุกอย่างด้วยอย่างเครื่องไม้เครื่องมือตัวนี้เครื่องโอลิมปัสตัวนี้ผมก็ซื้อมาในราคา2.1 ล้านซึ่งเป็นเครื่องที่ดีที่สุดในโลกนะครับแล้วก็เป็นเครื่องที่บริษัทปตทก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันเพราะไอ้นี้มันจะเป็น XRF นะครับ X-ray fluorescence scan เป็นตัวที่นำขึ้นไปบนยานอวกาศด้วยเพราะว่าอย่างที่เราไปดูสเปคมาอะไรเงี้ยเพิ่มเครื่องตัวนี้อยู่บนขึ้นไปบนยานก็แสดงว่าต้องมีความสำคัญมากๆถูกไหมครับเพราะเวลายานอวกาศขึ้นไปสำรวจดวงดาวเขาไม่ได้ส่งตัวอย่างลงมาบนโลกเขาส่งแต่ข้อมูลเข้ามาแล้วก็ให้คนในประเทศคนในโลกเป็นคนวิเคราะห์เราก็เอาตรงนี้มาเหมือนกันแล้วเราก็ใช้หลายๆอย่างใช้องค์ประกอบหลายๆอย่างมาเก็บรวบรวมแล้วปัจจุบันผมก็ที่บอกเราเกิดเป็นบริษัทผมมีการเก็บรวบรวมอัตลักษณ์ตามแบบตามข้อกฎหมายของใบซื้อขายของเก่าเลยเพราะเราต้องเก็บอัตลักษณ์ไว้ทั้งหมดถูกไหมครับแล้ววัดขนาดน้ำหนักแล้วเรายังไม่เกี่ยวกับการซื้อขายเอาเครื่องมาเก็บประวัติแล้วก็ออกเป็นใบรับตรวจอัตลักษณ์คือการขึ้นทะเบียนเพราะองค์ไหนที่อย่างองค์ที่ผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์เรามีดัตต้าเบสอยู่แล้วเราสามารถที่จะพิสูจน์ทราบให้ทุกคนเห็นด้วยประจักษ์แก่สายตาเลยและพอมาเข้าเรื่องตรงนี้ตรงบริษัทนี้เรียบร้อยแล้วครับแล้วมาเข้าเรื่องตรงที่เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนของเก่าไม่เก่าถูกไหมเราก็ต้องหาวัสดุที่เก่าจริงๆก่อนมาศึกษาแล้วผมก็วันนี้ยกตัวอย่างมา อันนี้เป็นตัวอย่าง แต่อันนี้ขออนุญาตถามนิดนึงนะครับจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กัน ได้ครับ แต่เรายังไม่เคยมีแบบว่าเรามีองค์แท้2 องค์ ใช่ แล้วเอาองค์หนึ่งมาทดสอบมีไหมครับ มีครับ แต่องค์นั้นน่าจะมูลค่าไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เรื่องมูลค่าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะพิสูจน์มูลค่าได้จริงเพราะอย่างองค์ที่วงการเขาบอกว่าพระสมเด็จองค์นึงเป็น100 ล้าน ครับ เป็นหลัก10 ล้านหรือเป็นหลักล้าน พื้นฐานทางการกำหนดราคามาจากไหนครับถูกไหมมันคือความพึงพอใจ และความพึงพอใจเอาไปใช้กำหนดเป็นรูปแบบมาตรฐาน มีหลักฐานการชำระภาษีไหมครับ ไม่มี พอไม่มีปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้น ผมจะบอกว่าวัตถุชิ้นนี้ผมขายในราคา100 ล้านก็ได้ ถูกไหม ครับ แล้วการแลกเปลี่ยนก็คือบุคคลต่อบุคคล แต่ถ้าเกิดวัตถุชิ้นเนี้ยมันมีปัญหาจริงๆ จะหาหลักฐานอันไหนขึ้นสู่กระบวนการชั้นศาลได้ถูกไหมครับ เพราะว่าพอมาที่ผมบอกแล้ว พอมาย้อนกลับมาดูที่เอกสารซื้อขายของเก่าคุณก็ไม่ทำหลักฐานอะไรไว้ให้ อย่างขออนุญาตเมื่อกี้เนี่ยคืออย่างลักษณะเนี้ยมันต้องถอยหลังกลับไปอาจารย์ ไปดูกลไกว่าเนี่ย
กลไกความเชื่อในพระสมเด็จเนี่ยการถ่ายทอดบุคคลสู่องค์กรพระเกจินักสะสมผู้เชี่ยวชาญพวกเนี้ยไอ้นักสะสมเนี่ยมันยังมีการค้าไอ้ความเชื่อความศรัทธาเนี่ยบางทีเราให้เงินให้กฐินไปเป็น100 ล้านก็มีบางทีเขาไม่ต้องการอะไรใช่ไหมฮะแต่เพียงแต่ว่าพระสมเด็จเนี่ยมันกลายเป็นสินค้าไปแล้ว เมื่อการเป็นสินค้าเนี่ยมันยังไม่มีมาตรฐาน และมันแล้วก็ยังไม่มีกฎหมายที่เขาพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยรองรับ แต่ทั้งที่มันมีกฎหมายที่เขียนไว้อยู่แล้วเรื่อง ผมอะ เข้าหลัก ดี๋ยว หลักของเก่า อธิบายให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆของที่ผมบอกแล้วว่าเวลาจะทำการซื้อขายเนี่ยอย่างต่างประเทศ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย Golden Boy Golden Boy ถูกนำจากชาวบ้านขนส่งออกไปจากต่างประเทศ และผ่านช่องทางการประมูลที่ฮ่องกงถูกไหมและณสมัยนั้นมันมีการทำเอกสาร แต่ถ้าเอกสารของGolden Boyชิ้นนั้นเป็นเอกสารแท้ออกจากหน่วยงานราชการจริงๆวันนี้เรายังไม่สามารถเอากลับมาในประเทศได้เลยผมผมอยู่ในในคณะกรรมการ เพราะผมอยู่ในกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ที่จะต้องดูแลเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย แล้วผมก็คือทำงานครั้งนี้เนี่ยวันที่ประชุมกันว่าจะเอาGolden Boyกลับมามี2 ทางเลือกให้เลือกกลับมา 1. ประมูล 2. ใช้ชาวบ้านใช้มวลชนในการดึงเพราะว่าตอนนั้นจะเปิดสีที่สีน้ำเทพเป็นได้รับอะไรนะมรดกโลกใช่ไหมครับแล้วก็จะขอGolden Boyมาโชว์แล้วก็จะใช้ชาวบ้านปลุกระดมเพื่อขอฟรียังแบบไม่ต้องส่งกลับเขาก็ตั้งมันก็เหมือนยุคก่อนทับปราสาทหินทับหลังนารายณ์นะที่เราร้องก็ผมบอกมันมีแค่2 ทางเนี้ยแต่ถ้าทางแรกน่าจะประมูลกลับหลาย100 ล้านบาทไม่ใช่100 ล้านบาทด้วยเป็นคือหลาย100 ล้านบาทถ้าเกิดทำล่มราคาจะพุ่งทะยานอีกมากมายเลยถูกไหมครับเพราะเขาจะเห็นเจ้าของจะเห็นทันทีว่าโอเคในเมื่อคนไทยต้องการก็ส่งทีมเข้าไปประมูลเพื่ออัพราคาอันนี้เป็นวัตถุโบราณใช่วัตถุโบราณบอกแล้วว่าอย่างพระเครื่องย้อนกลับมาที่ตัวพระเครื่องคือวัสดุเหมือนอย่างตรงอันเนี้ยเป็นวัสดุโปมีอายุเป็นหมื่นเป็นแสนปีแต่ถ้าคนมองเป็นก้อนหินธรรมดามันก็คือก้อนหินธรรมดาไม่มีค่าอะไรเลยถูกไหมครับแต่ถ้าเราสืบมาแล้วมันมีกลุ่มที่สะสมของเก่าที่เป็นอันนี้ชิ้นนี้ก็จะมีราคาขึ้นมาทันทีถูกไหมกลับมาที่ตัวพระเครื่องหรือเหรียญที่ระลึกทั้งหลายมันมีถูกผลิตตามวาระกับนอกวาระนี่ก็คือสิ่งที่ทำเทียมเรียนแบบอาจจะเข้าพิธีหรือไม่เข้าพิธีเราไม่สามารถตอบได้แต่ของที่เป็นต้นฉบับจริงๆถูกไหมนั่นคือของต้นน้ำเราต้องหาให้ได้ว่าของต้นน้ำอันนั้นอยู่ยังไงซึ่งในอดีตไม่มีใครทำประวัติอะไรไว้เลยขนาดผมมานั่งศึกษาพวกพระเหรียญเรารู้แหล่งที่ผลิตจริงๆว่าผลิตที่ไหนพอไปขอสืบค้นข้อมูลเอกสารเหล่านั้นถูกทำลายแล้วเพราะบางอย่างเนี่ยถูกผลิตมาเป็น100 ปีถูกไหมครับหน่วยงานก็ไม่ได้เก็บแต่เรารู้ว่าเราไปศึกษาข้อกฎหมายในช่วงนั้นอะไรหลายอย่างก็เหมือนกับพระสมเด็จที่ผมศึกษามาทำไมถึงต้องเอาที่เป็นหลักฐานหรือรอสี่มาศึกษาเพราะมันมีกระบวนการผลิตที่มันผมบอกได้ชัดเจนว่าแพ้มันต้องเป็นอย่างนี้มีความเกี่ยวโยงอะไรกันในประวัตินี้ใครจะเล่นสะสมหรือไม่เล่นสะสมอยู่ที่วิจารณญาณของทุกคนเรามีหน้าที่คือเก็บรวบรวมและทำเอกสารออกมาสื่อให้เห็นถูกไหมครับแล้วการสร้างมูลค่าไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บผมบอกทั้งหมดเนี่ยขึ้นมา100 ล้านชาวบ้านถือเยอะแยะแล้วจะทำยังไงไม่งั้นก็ป่านนี้ประเทศไทยนี่ยิ่งกว่าเอเปกอีกครับยิ่งกว่าโอเปกอีกถูกไหมมีวัสดุที่มีทรัพย์สินที่แพงกว่าน้ำมันอีกผมถามนิดนึงครับเวลาเขาทำเหรียญที่สำคัญรอบหนึ่งใช่ไหมเขามีตาปั๊มที่เป็นของจริงแล้วตาปั๊มของจริงเนี่ยครับพันชิ่ง
เขาเอาเก็บไว้หรือเขาทำลายหรือยังไงไหมครับ มี แล้วสมมติถ้าคนผมจะถามกรณีถ้าสมมติคนเรียนแบบเนี่ยครับ ใช่ครับ เขาจะใช้ตาปั๊มของเราเป็นเรียนแบบเหมือนพวกรองเท้าฟิตฟอปหรือไนกี้ไหมครับหรือว่าเขาลอกเรียนแบบทำขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ย ก็มีขบวนก็ปัจจุบัน ถ้าเกิดปัจจุบันอะระบบการถอดแบบเนี่ยเนียนมาก ไม่จำเป็นต้องใช้แบบจริงก็ได้ ถูกต้อง แต่ว่าเมื่อเราใช้กล้องมันขยายสูงอะอย่างวัสดุที่เป็นของเก่าเนี่ย มันทำเก่าไม่ได้ ครับ ถูกไหมครับ เพราะว่าปฏิกิริยาทางเคมี ที่ผมบอกพอเรามาเข้าสู่กระบวนการทางวิทยาศาสตร์พระสมเด็จทำทุกองค์ จะมีส่วนประกอบของแคลเซียม ครับ และแคลเซียมที่ได้มาจากไหน ได้มาจากหินปูนเปลือกหอย ก็คือเปลือกหอยใช่ไหมครับ แล้วเราสืบประวัติไปมาในอดีตทำไมเปลือกหอยเอามาใช้เยอะ แล้วปูนขาวก็ทำจากเปลือกหอยถูกไหมครับสมัยก่อนในยุครัชกาลที่ 4เนี่ย มันมีความเกี่ยวโยงอะไรกับเงินตราบ้านเรา ก็คือช่วงนั้นจะมีการใช้เบี้ยหอยเยอะมาก ครับ ถูกไหมครับ แล้วเรา ใช้หอยเป็นเงินนะ ใช่ แล้วอยู่ในพออยู่อะไรอ่ะสืบค้นประวัติไปจริงๆรัชกาลที่ 2เราเกิดภาวะประเทศไทยเกิดภาวะเงินเฟ้ออย่างรุนแรงคำว่าเงินเฟ้ออย่างรุนแรงคืออะไรฝรั่งเศสไปขนเปลือกหอยจากเกาะมาลดีฟมีประวัติลงถูกไหมไปขนจากเกาะมาลดีฟมาประมาณ20 ลำเรือและคำว่า20 ลำเรือเนี่ยมันมหาศาลขนาดไหน หมายถึงว่าฝรั่งมันก็ฉลาดกูมีเรือกูก็เอาหอยมาแทน เห็นคุณเอาหอยเป็นเงินใช่ไหมก็เอาหอยมาเลย ของก็คือเอามาแลกเป็นสินค้า พอมาแลกเป็นสินค้าปุ๊บรัชกาลที่ 3ทำไมสภาวะเศรษฐกิจภายในประเทศดี แต่เราถึงไอ้คนถึงแบบคือข้าวยากหมากแพงอ่ะเพราะอะไรภาวะเงินเฟ้ออย่างรุนแรงเลยครับฝรั่งเอาผลมากล้วยจากหวีไม่กี่ตังค์หวีไม่กี่ไม่กี่เบี้ยเป็นหลายร้อยเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดภาวะเงินเฟ้ออย่างไรเพราะว่ามูลค่าของเงินเนี่ยเงินตรามันต่ำลงถูกไหมก็เลยแบบไปซื้อขายกับต่างประเทศ เพื่อเอาเงินจากต่างประเทศเข้ามาพยุงรายได้ภายในประเทศ แล้วพอมาย้ายมาอยู่รัชกาลที่ 4เรามีการเซ็นสนธิสัญญากับอังกฤษเพื่อที่จะมีและตอนนั้นเราใช้เบี้ยหอย หรือใช้เหรียญพดด้วงซึ่งมันกำหนดมูลค่าไม่ได้ และจะทำยังไงให้การซื้อขายของประเทศไทยเป็นในหลักสากลก็มีการนำเครื่องปั๊มเหรียญเข้ามาใช้ในประเทศไทยถูกไหมและเบี้ยหอยเหล่านั้นที่บอกแล้วว่า20 ลำเรือจากต่างประเทศ มันจะมีมหาศาลขนาดไหนแล้ว อันนี้ก็มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์บันทึกอยู่ฮะ แล้วในประวัติเนี่ยถ้าเกิดมีคนมีบอกว่าเอาไปทำลาย หรือว่าเอาไปฝังกบก็ต้องมีแหล่งเรียนรู้ในการฝังกบเบี้ยหอยเหล่านี้ถูกไหมครับ แต่สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านเห็นความสำคัญเอาเบี้ยหอยเหล่านั้นมาขอจากในหลวงนะครับ แล้วก็มาเผาเพื่อมาทำเป็นปูนเพื่อสร้างเป็นวัตถุ แล้วเอาเก็บบรรจุไว้ในกลุ่มต่างๆ เพราะสมัยก่อนเนี่ยความเชื่อของคนไทย ไม่ใช่ว่าสร้างพระสมเด็จแล้วพระสมเด็จห้อยคอในอดีตไม่มีใครใช้ถูกไหมครับ มีแต่สร้างเพื่อที่จะเอาเก็บบรรจุ คือการสร้างพระเครื่องเนี่ยมันไม่ได้เริ่มแค่ปัจจุบันมันเริ่มตั้งแต่พศ1ตั้งแต่กี่ที่วัด พันปีแล้วครับ จะเห็นว่ากระบวนการเนี่ย ถูกต้องแล้วใครเอาไปใช้เงี้ยก็เวลาใช้เสร็จเอากลับมา คือเป้าหมายคือจะสืบต่อพุทธศาสนาให้ถึง 5,000 ปี ใช่แต่พอมาปัจจุบันเรามาถึงในเรื่องของการสะสมและซื้อขายแล้ว ทีนี้ปริมาณเนี่ยส่วนมากเขาจะเน้นตามพระธรรมขันธ์คือ 84,000 พระธรรมขันธ์จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีการบันทึกว่าสมเด็จพระยานโตท่านทำวาระละ 84,000 เพื่อจะให้ทันท่านให้ทันทำตามพระธรรมขันธ์และมีครั้งหนึ่งที่ไปบรรจุวัดเกตที่วัดชโยที่อ่างทองเนี่ยไม่พบ84,000ไม่ครบท่านก็พยายามให้ทุกคนเอามารวบรวมเพื่อให้มันครบเพราะท่านสร้างพระใหญ่ไว้หมดเลยอันนี้ประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอเสริมอาจารย์ตีนิดนึงอย่างเรางานวิจัยเนี้ยเราเป็นทางรัฐศาสตร์
เราก็เลยศึกษากลไกทางการเมืองนะครับว่าการสร้างความเชื่อในสมเด็จเนี่ยอันนี้พูดถึงเรื่องสมเด็จก่อนแล้วค่อยไปทางวิทยาศาสตร์นะฮะเนี่ยมันจะมีผู้เชี่ยวชาญด้านพระเครื่องหรือเขาเรียกเซียนพระอะไรต่างๆและเซียนพระพวกนี้ก็คือพ่อค้าพระแล้วพวกนี้เขาก็เป็นกรรมการตัดสินพระส่วนมากพ่อค้าพระก็จะขายพระตัวเองให้เสียให้คนนู้นคนนี้หลังจากนั้นเสียเขาจะกลับมาประกวดเพื่อจะมาเหมือนเป็นเซอร์ติฟิเคตของเขาว่าอันนี้แท้นะพวกเขาก็ไปปกป้องพระตัวเองนะครับนี่ถ้ากลไกทางประวัติศาสตร์และสมเด็จพระคลังมีเกี่ยวข้องประวัติศาสตร์ไทยโดยเฉพาะรัตนโกสินทร์ตอนต้นในการสร้างสมเด็จเพื่อถวายพระราชกุศลรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5มีผลเสริมสร้างคุณค่าประวัติศาสตร์เชื่อมโยงพระสมเด็จกับเหตุการณ์ประวัติทางสำคัญเช่นการฟื้นฟูศาสนาและวัฒนธรรมช่วยส่งเสริมสถานภาพพระสมเด็จในฐานะสัญลักษณ์แห่งศรัทธาด้วยนะสมเด็จพระคลังเนี่ยไม่ธรรมดานะฮะและเนี่ยความเชื่ออย่างที่ผมว่าความเชื่อความศรัทธาที่เกิดมีรากฐานผสมระหว่างคุณค่าทางจิตวิญญาณและคุณค่าทางวัฒนธรรมความเชื่อในพุทธคุณเหมือนอาจารย์เบียร์นะพูดถึงไม่มีพุทธคุณในองค์พระอะไรเงี้ยเห็นไหมเนี่ยในนั้นจะมีบอกเลยนะในตำราเนี่ยในตำราโบราณว่าความเมตตามหานิยมนี่ปลูกเสกด้วยคาถาแบบไหนแคล้วคลาดแบบไหนโชคลาภแบบไหนเนี่ยฮะการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นกระบวนการสร้างและความเชื่อผ่านพิธีกรรมเช่นการปลูกเสกพระเครื่องและบูชาในวันสำคัญทางศาสนา และอย่างเกี่ยวกับรากฐานของความเชื่อจริงๆ มันไม่ได้เกิดจากประเทศไทยก่อนรากฐานของความเชื่อเนี่ยเกิดมาจากประเทศจีนก่อนเราได้รับวัฒนธรรมศิลปะและวัฒนธรรมของความเชื่อเนี่ยมาจากจีนเพราะอะไรอย่างจีนเนี่ยเขาจะมีเกี่ยวกับทางด้านศาสนามานานกว่าเราเยอะมากเป็นพันปีถูกไหมครับแล้วเอายกตัวอย่างง่ายๆเวลาท่านทำของแต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นหยกหรือว่าอะไรจะต้องเข้าพิธีถ้าเกิดเราดูตามหนังจีนโบราณเข้าพิธีในการสวดถูกไหมจะอัญเชิญคนนู้นคนนี้มาเลยแล้วอย่างตอนหลังๆเนี่ยถ้าเกิดประวัติพวกนี้ผมจะเยอะมากอย่างประวัติพีระมิดของจีนก็เกิดก่อนที่อื่นเป็นหมื่นปีนะครับแต่เพิ่งมาค้นพบทีนี้ผมก็ญาติต่อทีนี้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์มันก็เลยมาช่วยในงานวิจัยตัวนี้เพราะนั้นเนี่ยความสำคัญกระบวนการตรวจสอบวิทยาเนี่ยกระบวนการตรวจสอบเชิงวิทยาศาสตร์ช่วยลดความขัดแย้งและความเชื่อถือในระดับวิชาการตอนนี้ความเป็นระดับวิชาการมันยังไม่มีแต่เซียนพระทำใครก็เป็นเซียนมีเงินหน่อยก็เป็นเซียนแล้วก็สร้างความเชื่อถือว่าเอ้ยต้องซื้อผ่านฉันเป็นเซียนเนี่ยฮะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ก็ต้องเครื่อง XRF เพราะนั้นก็เลยต้องวันนี้อาจารย์ตีเขาเอาเครื่อง XRF ของโอลิมปัส2 ล้านกว่าแล้วไอ้ตัวนี้ก็เป็นกล้องขยายเดี๋ยวให้เนี่ยฮะพอเข้ากล้องปุ๊บเนี่ยทุกคนจะเห็นเองเลยอย่างที่ผมบอกแล้วว่าอย่างย้อนกลับมาที่สูตรทางเคมีพระสมเด็จเขาก็จะไปดูที่ตัวแคลไซต์ถูกไหมเพราะว่าอะไรแคลไซต์ก็คือสูตรผสมทางเคมีระหว่างแคลเซียมออกซิเจนและก็คาร์บอนไดออกไซด์ก็สูตรทางเคมีก็คือ CaCO3 ถูกไหมครับแล้วพอเรามาย้อนดูไอ้ตัวแคลเซียมเนี่ยถ้าอยู่ในหลอดทดลองปิดฝามิดชิดไม่มีอากาศเข้าไม่มีออกซิเจนเข้ามันยังคงลักษณะเป็นผงอยู่มันก็เหมือนกับยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนผงถ้าอยู่ในกระป๋องผงโครงสร้างแห่งของทางเคมีก็คือแคลเซียมถูกไหมครับแต่ถ้าเราเปิดมาแป๊บเดียวทิ้งไว้สักพักหนึ่งเกิดอากาศเกิดความชื้นเข้ามาเกาะเข้ามาเนี่ยความชื้นมันมาจากอากาศแล้วบ้านเรามันเป็นอากาศร้อนชื้นพระหรือว่าวัตถุทุกชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโลหะหรืออะไรก็แล้วแต่สูตรผสมทางเคมีในการเกิดออกไซด์แคลไซด์ก็คือออกไซด์อย่างหนึ่งของแคลเซียมถูกไหมครับเหล็กก็คือออกไซด์ของเหล็กกับออกซิเจนถูกไหมทุกอย่างมีส่วนประกอบของออกซิเจนมาเกี่ยวโยงทั้งหมดนั่นหมายถึงตัวพระสมเด็จก็มีการเกิดของออกไซด์ของแคลเซียมตลอดเวลาอยู่เหมือนกันนี่แหละฮะขออนุญาตนิดนึงนี่แหละฮะสาเหตุที่เรามาคณะวิทย์เนี่ยเพราะว่าที่อาจารย์ตีกำลังอธิบายว่าปฏิกิริยาทางเคมีผมก็เลยมาหาท่านอาจารย์ชินวัตรว่าเพราะนี่เป็นเรื่องระหว่างอาจารย์ตีกับทางนี้แล้วว่าสิ่งที่อาจารย์ตีกำลังอธิบายปฏิกิริยาออกซิเดชันปฏิกิริยาอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งอยู่ในองค์พระอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อเราจะเอามากำหนดเป็นมาตรฐานเนี่ยส่วนที่สำคัญก็คือที่มาวันนี้ที่คณะวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คือมาเรื่องนี้
ส่วนกลไกทางรัฐศาสตร์ของผมมันดำเนินการได้อยู่ ใช่แต่ แต่ ว่า ผมขออนุญาตถามการตีนิดนึงครับ อืม ผมเคยอ่านหนังสือเจอว่าพระสมเด็จนะครับบางองค์ก็จะมีส่วนผสมของไทเทเนียมไดออกไซด์บางองค์ก็ไม่มีมันเกี่ยวกับอายุไหมครับ ตัวไทเทเนียมถ้าเกิดเครื่องในการตรวจสอบอายุวัตถุโบราณเขาจะใช้เครื่องมีคาร์บอน14 ครับ เครื่อง TL ก็คือโทโมลูมิเนเซนซ์กับเครื่องOSL ออสโมซีฟอะไรทุกอย่างนี้ผมจำไม่ได้นะทุกตัวเนี้ยเวลาเราตรวจสอบ เราใช้รังสีในการตรวจสอบ เรายิงไปที่จะตรวจค่าอะไรหนึ่งคือตัวทอเรียมกับยูเรเนียม อันนี้เราตั้งค่าได้เลยใช่ไหม ตัวเนี้ยตั้งไม่ได้ อ๋อหมายว่าเครื่องมันออโต้รัน เครื่องมันคือเราต้องอ่านสโคปของการ มา แล้วเอามาคำนวณเป็นอายุอีกทีหนึ่งแล้วต้องหาความเชื่อมโยง เพราะผมก็เคยใช้เครื่องพวกเนี้ย อันนี้ที่บนจอนะขออนุญาตอันนี้เป็นที่ผมเอามาจากอาจารย์ตีนี่แหละ อันนี้เป็นองค์พระที่ตรวจแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาวิทยาศาสตร์ก่อน อืม ครับก็เหมือนกับว่าองค์ประกอบของพระสมเด็จสมมติเขามีรุ่นต้นรุ่นกลางรุ่นปลายใช่ไหม ใช่ครับ มวลสารที่มันผสมอะจะไม่เหมือนกันใช่ ถู ไห ก ม ต้องยุคต้นถ้าเกิดยุคแรกๆ จะมีความเกี่ยวโยงกับสมเด็จพระสังฆราชสุไกเถื่อนก่อนที่จะมาเป็นยุคสมเด็จขบวนการผลิตจะละเอียดมากๆ เพราะจะมีการตั้งใจในการบดมวลสารแล้วบดมวลสารไม่พอเขาต้องมาแกว่งในน้ำเพื่อให้ตกตะกอนและให้ความละเอียดของที่สุดมาใช้ในการสร้างวัตถุ แต่พอมาเป็นยุคของสมเด็จโตก็ถึงบอกว่าเพื่อเป็นยุคที่เป็นยุคสมเด็จพระสังฆราชสุไกเถื่อนเนื้อจะมีความพระจะมีความเนื้อเนียนมาก แล้วก็พอไปเทียบกับพวกพระเก่าสมเด็จองค์สมเด็จโตก็จะมีพระสุมกรพระผงสุพรรณพระนางพญาทุกองค์เนื้อจะละเอียดมาก เพราะขบวนการผลิตที่ผมบอกแล้วว่าในสมัยโบราณจะมีความตั้งใจในการผลิตมาก ครับ พอรู้ไหมฮะที่เอ่ยชื่อมาเมื่อกี้ เหมือนกับ สุมคอนางพญาสุอะไร เครื่องปั้นดินเผา อืมอืม ถ้าเกิดของโบราณเนื้อจะแบบมีความเนียน ถูกไหมแล้วก็จะมีมวลแน่นมาก ถ้าเกิดดูพวกงานวิจัย เราเอาตรงนี้มาเป็นตัวกำหนดกัน แล้วก็ผมมีการสืบค้นและยุคกลางเป็นยุคที่เร่งในการผลิต พอเร่งในการผลิต จะมีโคกอยู่ที่วัดละคังคอยทำมวลสาร แล้วผมก็เคยทำวิจัยมาแล้วว่า เราเอาปูนเปลือกหอยเนี่ยมาเผานะครับ แล้วเอาโคกมาตามแบบสูตรโบราณเลย ตามเสร็จผสมมวลสารเข้าทำยังไงเนื้อก็ไม่เนียน มีความหยาบผมตำละเอียดขนาดไหนเนื้อก็ไม่มีทางเนียน แต่พอเราไปซื้อปูนที่เป็นปูนขาวจากปัจจุบันที่มันมีผลิตขายเอามาผสมแป๊บเดียวเนียนทิพย์เลย ถึงบอกว่าผมสามารถแยกได้จากกระบวนการผลิตและยุคต้นมวลสารก็จะน้อยกว่ายุคกลางยุคกลางจะเป็นยุคที่มวลสารมากที่สุด เราอิงจากอะไรก็อิงจากตรงที่หลังตรารัชกาลรัชกาลที่ 4เพราะหลังตราเนี่ยมันเกิดขึ้นครั้งแรกในปี 2401 อาจารย์ตีกำลังอธิบายว่าไอ้หลังตารัชกาลของรัชกาลที่ 4ปรากฏว่ามันอยู่ในองค์พระด้วย ก็เลยเอาองค์พระองค์นั้นแหละมาเป็นต้นแบบ ครับ เนื้อแก้วมาด้วย เพราะว่าเรายืนยันพศได้ เนี่ย และผมก็เอาเหรียญของพอดีศึกษาไป ขอท่องอาจารย์ก่อนนะ มันก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ในกรมธนาในนี่กระทรวงการคลังที่ดูแลเรื่องผลิตเรื่องเหรียญกระถางเนี่ย เอามาให้ผมศึกษา ผมก็ได้ตัวอย่างแล้วมาเทียบเคียงกับองค์นี้ปุ๊บปรากฏมันลงล็อกพอดีกัน ครับก็เห็นเขาบอกว่าถ้าสมมติพระใช่ไหมครับ ครับ ทำจากผสมจากปูนขาว ใช่ หรือปูนเปลือกหอยเฉยๆก็จะไม่ค่อยชัดใช่ไหมครับ จะไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่ 10x 10x ใช่ไหม ความขยาย ก็เราขยันเนี่ยผมว่าก็คือ ดูลายเส้นดูอะไรพวกนี้ ถูกต้องแล้วเราศึกษาเราไม่ได้ศึกษาแบบเก็บประวัติแบบเดิมแล้ว เรามีการถ่ายรูปทุกองค์ ครับ อย่างในเว็บไซต์ผมเนี่ยเพราะผมบอกแล้วว่า อ่า ทุก โอ้ องค์ผม แจ๋ว เก็บ เลย ในข่าว แล้วอาจารย์ตีเก็บฐานข้อมูลยังไงครับ เดี๋ยวผมเปิดเว็บไซต์ให้ดูได้เลยครับ อ๋อครับ เพราะว่า คล้ายๆกับไลบรารีอะไรเงี้ยใช่ไหมเหมือน ถูกต้ เป็ อง นตัวห้องสมุดมา ก็ เทียบ ใบเซอร์ของผมจะออกในรูปลักษณะของอีเซอร์ อืมครับ คำว่าอีเซอร์นั่นหมายถึงผมต้องมีเว็บไซต์มีคลาวด์ส่วนตัวของผมเองถูกไหมครับผมเปิดบริษัทเนี่ยมีคลาวด์ส่วนตัว
ข้อมูลทุกอย่างจะอยู่ในคลาวด์นี้ทั้งหมดเลย ครับ แล้วที่ผมบอกว่าผมทำระบบนี้เป็นบริษัทเดียวในโลก กล้าบอกเลยว่าในโลก เพราะว่าเกี่ยวกับพาร์ทเครื่องไทยมีแค่ประเทศไทยแค่เดียวถูกไหมแล้วการจัดเก็บข้อมูลผมจัดเก็บอยู่ในคลาวด์ ครับ ซึ่งในประเทศไทยไม่มีใครทำเลยสักคนเดียว มีทำแบบมันมี